สลิดหินต้องระวังนะเดี๋ยวมันขโมยของหมูสีงอนประโยชน์หมูสีหรือปลาตะมะดูดิสวัสดีครับอยู่กับผมพิกเช่นเคยครับทุกคนบีเที่ยวบ้างเลี้ยงสัตว์บ้างวันนี้ผมอยู่ที่สะพานปลาหัวหินนะวันนี้มาตกปลาซะหน่อยครับวันนี้อากาศดีๆชิวๆก็เลยจะมาตกปลานะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรมั่งนะรอบนี้นะผมเตรียมมาก็คือมีทั้งแบบเล่นปลาใหญ่แล้วก็ปลาไซส์กลางๆแล้วก็ปลาสวยงามอีกเหมือนเดิมก็แต่ได้ปลาสวยๆนะผมจะไปลงตู้ด้วยแล้วก็เกิดว่าแล้ววันนี้น้ำก็ช่วงเช้าเขาน้ำตายนะช่วงเนี้ยดูดิน้ำก็ประมาณเนี้ยทุกคนแล้วก็มาลองตกดูนะไม่รู้จะได้อะไรมั่งเพื่อจะได้แบบปลาตัวแบบปลาใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยเห็นเงี้ยเดี๋ยวจะสวยๆนะก็จะไปลงตู้นะโอเคเดี๋ยวเราทำการเขาเรียกว่าไงหาหมายกันหาหมายมั่นที่เราจะนั่งเดี๋ยวจะนั่งตรงนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาแล้วกินข้าวก่อนด้วยไปเดี๋ยวผมเตรียมของก่อนเดี๋ยวไปดูนะว่าผมจะได้ปลาหรือจะไม่ได้เลยหรือกลับบ้านมือเปล่ายังไงไป20 บาทเองทุกคนโคตรถูกเลยจัดมา2 กล่องเดี๋ยวกุ้งเป็นใส่กระชังก่อนทุกคนเมื่อกี้เหมือนมีลิงนะแค่ลิงมาจากไหนวะใช่ไหมมาขโมยของมีลิงจริงเฮ้ยมึงอย่าลงมานะเดี๋ยวผมให้ดูไอ้แค่มีลิงเนี่ยนะเห็นไหมทุกคนนะแม่งยืนแล้วอ่ะเอ้ยแม่งจะมาไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่งมาขโมยของมาผมต่อยแม่งไม่ให้มาหรอกไล่มันก่อนเดี๋ยวไล่มันก่อนขู่มันก่อนนะมันมาไม่เห็นมีลิงเฉยมาไหนวะแต่แม่งเดินลงไปจากเขานะแบบไม่รู้ทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเอากุ้งเป็นที่เราดักมาจากที่บ้านกระชังตัวนี้ดีมากเลยทุกคนเนี่ยแล้วมันลอยน้ำด้วยนะเนี่ยตรงนี้มันเป็นเหมือนโฟมมันลอยน้ำสายก็ยาวเราจะได้ไม่ต้องใช้ปั๊มลมไงเฮ้ยลิงมาเอาระแวงนิดหน่อยนี่เปิดได้เลยนี่ผมจะโยนได้เลยเห็นปะมันจะลอยใส่กุ้งเป็นได้เป็นตกปลาสายแฮมมายาวมากน่าจะ6 เมตรนี่ใช้เป็นกุ้งเป็นนะลองย่อนกันปลาเยอะมากเลยทุกคนโหถ้ามีแห่นะหวานนี่มาได้เลยนะแมงพุ่งตัวน้อยเห็นปะทุกคนปลาเล็กเต็มเลย
โดนแล้วทุกคนสลิดหินได้ตัวหนึ่งแล้วทุกคนแต่เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าตัวไหนแบบว่ามันเล็กมากๆเดี๋ยวปล่อยหมดแล้วก็ใส่กระชังของเรานี่เลยโอ้โหนี่ใส่อย่างนี้ไปได้เลยแล้วก็ปล่อยบึ้มง่ายผมใช้เป็นกุ้งสดนะทุกคนนะอันนี้เอากุ้งสดมาด้วยครับแช่เย็นมากุ้งเป็นก็ยังไม่ได้นะเบ็ดใหญ่เดี๋ยวเราก็ตกปลาเล็กกันไปพางๆก่อนเพื่อจะเจอปลาแบบสวยๆที่ไม่เคยเห็นแล้วไปลงตู้นะนั่งตกมาสักพักแล้วไม่มีปลาใหญ่เลยได้แต่ปลาเล็กๆดิสลิดถิ่นเงี้ยโดนแล้วนะไม่รู้ปลาอะไรเฮ้ยแขกไม่ได้รับเชิญไอ้จ๋อมันมาจากไหนก็ไม่รู้ทำอะไรวะเห็นถามคนแถวนี้เขาบอกว่ามันมาจากเขาตะเกียบนู่นนะแต่เขาจับไปหลายรอบแล้วชอบมันต้องระวังนะเดี๋ยวมันขโมยของเฮ้ยหมูสีงอนได้หมูสีสวยมากได้แต่สลิดนะทุกคนผมลองใช้เบ็ดเบอร์ใหญ่ใช่ไหมเอาเบ็ดอีกตัวหนึ่งที่จะเล่นปลาใหญ่อะไม่มีเลยไม่มีปลาใหญ่เลยต้องมาตกปลาเล็กๆปลาเล็กๆส่วนมากแล้วก็จะเป็นเนี่ยแค่สลิดตัวเล็กอะเดี๋ยวคงต้องปล่อยหมดเลยว่าจะหาปลาสวยๆไปลงตู้มีหมูสี่ตัวเดียวที่น่าสนใจส่วนสลิดน่าจะปล่อยหมดไม่อยากกินเบ็ดก็ปลาพวกนี้ก็มีพิษนะตามปวดนะทุกคนต้องระวังให้ดีปล่อยเรียกว่าเศร้าเลยปลาใหญ่ไม่มีเลยผมตกจนท้อแล้วนะมีแต่ปลาเล็กก็เป็นปลาสลิดหินตัวเล็กก็กินก็ไม่ได้แต่มันเล็กเกินเอาไปเลี้ยงก็ไม่ชอบแล้วเบื่อแล้วเลี้ยงบ่อยแล้วพวกนี้มันชอบไปกินสาหร่ายในตู้ไงดูแดดเริ่มไล่มาแล้วนะทุกคนเริ่มร้อนแล้วตอนแรกมันมีไอ้นี่บังอยู่เนี่ยไม่ร้อนแต่ตอนนี้โหร้อนแล้วเริ่มท้อแล้วนะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วดูทรงเพราะมันไม่ได้เลยอ่ะจะร้องแล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะได้ก็ได้ไม่แน่ตอนกลับอาจจะมีแบบปลาแปลกๆไงปลาสวยๆแบบปลาสวยงามอ่ะผมจะเอากลับไปลงตู้นี่แต่ปลายายตัดได้เลยไม่มีช่วงนี้มันหน้าน้ำตายด้วยแล้วคลื่นมันแรงทุกคนอ่ะดูดิเนี่ยน้ำมันแห้งนะจริงๆมันจะสูงอยู่แล้วประมาณเห็นว่าเพียงอ่ะก็เลยต้องอีกสักหน่อยอีกสัก 2-3 ชั่วโมงเบ็ดเนี่ยเบ็ดใหญ่ใช่ไหมทุกคนเอามาตกเนี่ยไม่ได้เลยเอากุ้งเป็นก็แล้วลงไปปุ๊บหายกุ้งหายเบ็ดอยู่เป็นไงแล้ววันนี้ไม่มีใครมาตกเลยเหงาเนี่ยอยู่คนเดียวท่ามกลางคนเดียวจะไปตกข้างหน้าต้องไหวร้อนสู้แดดไม่ไหวเนี่ย
ร้อนแล้วผมต้องใช้ไอเทมที่ผมทำมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูโอ้นี่เก้าอี้แคมปิ้งอันเล็กนะคนเห็นปะผมล้อเบ็ดเนี่ยผมล้อคันเบ็ดมาด้วยล้อคันเบ็ดผูกมาเลยเดี๋ยวผมจะเอาร่มมาด้วยผมมีร่มพกพาเดี๋ยวแป๊บนึงให้ดูนี่ทุกคนนี่ทุกคนเก้าอี้แคมปิ้งบวกคันเบ็ดนี่มีร่มร้อนอ่ะขอช่วยได้อยู่แก้ขัดโอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนว่าผมจะกลับบ้านแล้วร้อนมากเลยแล้วเชื่อไหมไม่มีปลาใหญ่จริงหลังๆปลาเล็กก็ไม่มีน้ำมันเริ่มลงแล้วไงน้ำแห้งไปเยอะเลยมาตกเขาเรียกว่าช่วงนี้มันช่วงน้ำตายน้ำมันจะไม่ค่อยเยอะน้ำมันจะแห้งถ้าจะให้ได้ตัวต้องมาช่วงน้ำเช้าหรือว่าแบบช่วงน้ำขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็รู้แหละว่าช่วงนี้มันน้ำตายแต่ไม่มีอะไรทำไงก็ออกมาตกปลาจริงใจจริงปลาใหญ่ก็อยากได้นะทุกคนแต่ว่าอยากได้ปลาสวยงามมากกว่าแบบปลาที่เราไม่เคยแบบเจอหรือตกได้เงี้ยเอาไปลงตู้หน่อยไปอยู่รวมตู้กับที่บ้านนะวันนี้ก็คือเผื่อต้องปล่อยหมดเพราะสลิดตัวเล็กเอาไปกินก็ไม่ได้ให้มันไปเติบโตให้มันใหญ่ดีกว่าแต่ว่าเอาปลาหมูสีเอาไปลงตู้ดีกว่าเดี๋ยวเอากลับตัวเดียวพอสวยๆไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าปลาทั้งหมดได้กี่ตัวเดี๋ยวไปดูกระชังไปไหนวะโอ้โหเรื่องไปข้างใต้นู่นน่ะน้ำมันลงมากเลยทุกคนดูดิโอ้นี่ไงกระชังของเราดูว่าได้อะไรบ้างนะเป็นไงวะนี่ไงมีกุ้งเดี๋ยวกุ้งเอาปล่อยไปด้วยให้เอาแค่หมูสีกลับอย่างเดียวสวยไหมเอาตัวนี้กลับไปเลี้ยงอย่างเดียวสวยดิที่เหลือปล่อยหมดกลับบ้านไปแล้วไปโตก่อนค่อยมาติดอีกตัวนึงไปหมดเช้าแล้วทุกคนเมื่อวานหลังจากไปตกปลามาตอนนี้ผมก็ไปพักปลาตะมะหรือปลาหมูสีตัวนั้นไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนเช้ามีออเดอร์สั่งเข้ามานะทุกคนเป็นฝักกงกลางนะเขาไปปลูกนั่นแหละเขาสั่งไปเยอะมากเลยแล้วก็บางคนก็สั่งไปนี่ทุกคนไปปลูกในตู้ปลาทะเลก็สวยนะเป็นฟิลปากกงกลางที่สำคัญนะคุณสมบัติมันดูดของเสียในตู้พวก NO3 อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะก็ถือว่าดีต่อระบบนิเวศในตู้ปลานะใครที่เลี้ยงปลาทะเลสนใจก็สอบถามมาได้หรือใครอยากซื้อไปปลูกก็ได้นะครับจัดไปครับผมก่อนไปส่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาตะมะนะไปวันนี้อากาศดีนะตอนเช้าเดี๋ยวพาไปดูปลาตะมะหรือปลาหมูสีเมื่อวานที่เอามานะบอกเลยว่าสวยนี่ทุกคนที่เราได้กันมาปลาหมูสีหรือปลาตะมะนะนี่ดูสวยงามมากผมจะให้ดูนะดูลายเขาให้ดูลายเขาโตไปตัวใหญ่อยู่นะเป็นปลาที่สวยนะโตไปเขาไปทำเมนูอร่อยด้วยนะนี่เขาเป็นกังวลนะสีกันเป็นอย่างนี้นี่ไงดูสีเขาจะปรับได้เรื่อยๆนะพวกปลาทะเลอะปลาหมูสีหรือปลาตะมะดูดิเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้เขาเรียกว่าเอาไปกักโรคก่อนที่จะเข้าตู้หลักไปอยู่ร่วมตู้กับไอ้ทองหรือว่าไปอยู่กับไอ้เงินนะไอ้บ่อปลาทะเลอะผมจะเลี้ยงไว้ในตุ่มมังกรนี้ก่อนนะเป็นบ่อกักโรคนี่ใส่ไปเลยดูไปก่อนนะเดี๋ยวให้มันอยู่ในนี้ไปก่อนเป็นบ่อกักโรคไปไหนแล้ววะน่าจะเข้าไปแอบในไอ้อินบ็อกซ์นี่แหละมันเป็นรูไง
ปลาใหม่มันชอบเครียดเวลามาก็จะมีที่หลบซ่อนให้มันก็จะหายเครียดนิดหน่อยนี่แหละโอเคเดี๋ยวรอดูนะว่าผมจะกักไปสักประมาณดูก่อนสัก2-3 อาทิตย์ถ้าเขาไม่มีโรคอะไรอาจจะเอาเข้าตู้แต่ตามหลักเขากักกันประมาณสักเดือนนึงนะแต่ว่าของผมไม่นานไปเพราะปลามันดูแข็งแรงมันอาจจะไม่มีโรคแล้วเขารอเฝ้าดูอีกทีถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะแล้วดูกันครับคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรต่อขอบคุณที่รับชมนะครับพี่ๆสุดหล่อน้องๆสุดหล่อสวยๆรวยๆกูพูดอะไรของกูวะเนี่ยแม่อยู่บายบายพี่กันดีไปแล้วไปดี